สวัสดีครับผมก้าวหน้าพบกันเช่นเดิมครับกับช่องนานเที่ยวทีใน YouTube และก็ทางแฟนเพจ Facebook ก็คือข้าวหนมหลวงวันนี้ผมได้มีโอกาสมาไหว้พระที่วัดประชุมราษฎร์นะครับลำลูกกาก็เก็บบรรยากาศการไหว้พระไว้ให้ได้ดูกันครับที่เห็นอยู่ก็คือหลวงพ่อทำใจนะครับผู้คนก็จะมาทำบุญไหว้พระวันนี้เป็นวันธรรมดาผู้คนก็อาจจะดูน้อยไปหน่อยนะครับที่บริเวณตรงนี้ก็คือใต้องค์พระองค์ใหญ่องค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ตอนแรกที่ขึ้นภาพมานะครับบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นที่ไหว้พระหน้าองค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่เทพทันใจนี่เป็นบริเวณด้านหน้าขององค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับก็จะประดับไปด้วยล่มเล็กๆนะครับดูแล้วก็สบายตาเท่อีกอย่างเลยครับบริเวณด้านหน้าของวัดครับจะประดับไปด้วยล่มเล็กๆครับเก๋ไปอีกแบบนึงครับประดับไปด้วยร่มไม่ดอกมันเป็นปีหรอกไว้ให้ผู้คนด้านหน้านี้ไว้ให้ผู้คนมาหลังจากทำบุญไหว้พระเสร็จแล้วก็มาถ่ายรูปได้ครับตรงนี้บริเวณนี้เพราะว่าที่ทำบุญด้านในก็มีอีกเยอะแยะครับผมก็จะเก็บภาพเฉพาะด้านหน้ามาให้ชมกันครับบริเวณตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่คนมาถ่ายรูปกันเยอะครับนี่ก็รูปปั้นของที่พึ่งของพระเกจิอาจารย์ทั้งหลายครับก็อยู่ด้านหน้าพระองค์ใหญ่นี่นะครับเดินเข้ามาก็จะอยู่ด้านขวามือของเราครับพระพุทธบาทจำลองวัดแจ้งลำหินนะครับจากไหว้พระข้างหน้าเสร็จก็เดินเข้ามาด้านในก็จะมีที่ให้อาหารพวกนี่ครับควายวัวก็มาให้ได้นะครับเล็กตามแล้วครับขอบคุณที่รับชมคลิปของผมครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ